ค่ะดิฉันนะคะนางสาวพวริษาบุญพึ่งนะคะรหัส56/54รหัส56433012ค่ะหมู่เรียน56/52นะคะวันนี้นะคะก็ดิฉันนะคะก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะที่มีทะเลที่สวยงามค่ะซึ่งจังหวัดนั้นนะคะก็คือจังหวัดระยองนะคะค่ะสำหรับจังหวัดระยองนะคะเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดขนาดเล็กนะคะในภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะเป็นที่รู้จักในปัจจุบันว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีผลไม้ชั้นยอดนะคะแล้วก็เป็นแหล่งอุตสาหกรรมหลักของประเทศเลยนะคะมีสภาพเศรษฐกิจนะคะดีมีรายได้ต่อประเทศเนี่ยมีรายได้เป็นรายได้ของประเทศเนี่ยอยู่ลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะแล้วก็เมื่อก่อนนะคะจังหวัดระยองนะคะจะเป็นที่รู้จักกันในฐานะเมืองแห่งผลไม้นะคะเมืองแห่งพืชพันธุ์เกษตรนะคะซึ่งผลไม้ที่เป็นราชินีของจังหวัดระยองนะคะก็จะเป็นมังคุดแล้วก็มีเงาะแล้วก็มีทุเรียนนะคะซึ่งเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดระยองนะคะแล้วก็อาหารทะเลสดเนี่ยก็อาหารทะเลสดแปรรูปเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ดีเด่นของจังหวัดระยองเหมือนกันนะคะแล้วก็เนื่องจากความเหมาะสมของสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวยแล้วก็เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของจังหวัดระยองนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามเนื่องจากมีชายหาดสีขาวนะคะขนานไปกับอ่าวไทยนะคะแล้วก็มีเกาะที่สวยงามติดอันดับโลกนะคะเช่นเกาะเสม็ดก็เป็นที่รู้จักนะคะของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะที่นิยมเข้ามาท่องเที่ยวกันในที่เกาะเสม็ดนะคะแล้วก็เป็นฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดคือเกษตรกรรมนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมนะคะแล้วก็หากว่าเราจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะคะของจังหวัดระยองเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะที่เราจะไม่เอ่ยถึงที่แห่งนี้นะคะซึ่งเป็นทะเลที่มีความเป็นเกาะที่มีความสวยงามนะคะแล้วก็มีความธรรมชาติโอบอ้อมทะเลและขุนเขานะคะซึ่งก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากเกาะหมู่เกาะมันนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเป็นหมู่เกาะนะคะก็คือหมู่เกาะมันไนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะไปชมการอนุรักษ์เต่าทะเลนะคะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ศูนย์อนุรักษ์นะคะที่ตั้งอยู่บนเกาะนะคะค่ะก็สำหรับเกาะมันไนนี้นะคะก็เป็นเกาะหนึ่งนะคะที่เป็นหมู่เกาะที่มีทั้งหมด3เกาะนะคะซึ่งก็เป็นชื่อเกาะมันไนเนี่ยก็จะเป็นชื่อเรียกนะคะตามสภาพที่ตั้งของพื้นที่ของเกาะนะคะซึ่งเกาะที่อยู่ใกล้ชายฝั่งมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชื่อเรียกว่าเกาะมันไนแล้วก็อันดับต่อไปก็เป็นเกาะมันกลางแล้วก็เกาะมันนอกตามลำดับนะคะแล้วก็เกาะมันไนนะคะเป็นเกาะที่มีพื้นที่ประมาณ131 ไร่เลยนะคะแล้วก็มีอ่าวที่น่าสนใจอยู่นะคะหลายแห่งก็คือเกาะต้นมะขามอ่าวต้นมะขามนะคะอ่าวหินโขดหญ้านะคะแล้วก็อ่าวโกงกลางนะคะแล้วก็อ่าวหน้าบ้านโดยเฉพาะอ่าวนี้นะคะก็จะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละอ่าวนะคะค่ะสำหรับเกาะมันไนนี้นะคะก็มีความสำคัญเนื่องจากเป็นพื้นที่นะคะที่ดำเนินการโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะมีพันธุ์เต่าตะหนุนะคะมีเต่ากระตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระบรมราชินีนาถแล้วก็เกาะมันไนเนี่ยค่ะสามารถนั่งเรือข้ามไปได้นั่งเรือข้ามไปชมได้นะคะแล้วก็อยู่ห่างจากแหลมแม่พิมพ์นะคะประมาณ5 กิโลเมตรแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยเพียง30 นาทีเท่านั้นหรือว่าเราจะเดินทางจากนะคะเราสามารถนะคะเดินทางได้โดยวิธีการคือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะก็จะมีโฮมสเตย์นะคะซึ่งโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็จะมีเรือข้ามฟากเรือให้บริการพานักท่องเที่ยวเนี่ยบริการไว้อยู่นะคะซึ่งวันนี้ก็ทางเราก็จะเป็นทางฉันก็จะแนะนำเป็นข
เป็นโฮมสเตย์ของบ้านชนะชนนะคะ ซึ่งดิฉันก็เคยไปสัมผัสมาแล้วนะคะก็สามารถพักที่บ้านชนะชนโฮมสเตย์ได้นะคะแล้วก็เราก็จะเดินทางจากปากน้ำประแสนะคะโดยใช้เวลาแค่30 นาทีนะคะแล้วก็เราก็จะถึงเกาะมันไนนะคะแล้วก็ในระหว่างที่เรือกำลังแล่นไปนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถชมวิวได้นะคะซึ่งก็จะวิวที่เราจะพบเห็นนะคะในระหว่างที่เราเดินทางนะคะเราก็จะพบกับนี่ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะคะที่มีเปิดเอาไว้มากมายนะคะอยู่ในพื้นที่ปากประแสนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะซึ่งสร้างเสร็จนะคะก็จะเป็นสะพานนะคะปากน้ำประแสนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์นะคะอนุสรณ์สถานที่เก็บเรือลบหลวงเอาไว้นะคะค่ะเมื่อเรือนะคะแล่นออกมาจากปากน้ำประแสแล้วนะคะเราก็จะพบกับออกมาในทะเลแล้วนะคะก็จะมีคลื่นเล็กน้อยนะคะแล้วก็เมื่อมองไปทางฝั่งเนี่ยเราก็จะเห็นนี่นะคะนี่เราก็จะเห็นเป็นหาดแม่พิมพ์นะคะแล้วก็มองไปทางด้านหน้าก็จะเป็นหมู่เกาะมันก็คือเกาะมันนอกนะคะแล้วก็สามารถนั่งเรือชิลๆนะคะแล้วก็เมื่อเรือเทียบท่านะคะเมื่อเรือเทียบท่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นทุกคนเห็นไหมคะว่าจะเป็นน้ำทะเลใสๆมากเลยนะคะก็จะเป็นน้ำทะเลที่สีเขียวใสจนอยากจะกระโดดลงไปลอยคอเลยนะคะเมื่อเห็นทะเลสวยๆที่อยู่ไม่ไกลจากฝั่งของระยองเองสวยไม่แพ้ทะเลภาคใต้เลยแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นทะเลทางอ่าวไทยของเรานี่เองแล้วก็จากสะพานท่าเรือนะคะเราก็จะเดินตามทางนะคะค่ะเมื่อเราเดินมาถึงฝั่งแล้วนะคะเราก็จะเดินข้ามสะพานนะคะขึ้นไปยังเนินของศูนย์ศึกษาอนุรักษ์พันธุ์เต่านะคะซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็สามารถเก็บวิวทิวทัศน์นะคะที่สวยงามเอาไว้ได้นะคะเพื่อเป็นความประทับใจของเราเองนะคะแล้วก็บนเกาะมันไนเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่ตั้งของสำหรับสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะของที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยค่ะมีน้ำพระราชหฤทัยนะคะห่วงใยเต่าทะเลนะคะแล้วก็ทรงตระหนักว่าทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของไทยเนี่ยนับวันก็จะยิ่งเสื่อมโทรมลงแล้วก็มีสัตว์ทะเลเนี่ยมีสัตว์หลากหลายชนิดเนี่ยค่ะที่จะใกล้สูญพันธุ์แล้วก็โดยเฉพาะเต่าทะเลเนี่ยก็เริ่มที่จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเช่นเต่ามะเฟืองเต่าตะหนุเต่ากระนะคะแล้วก็เต่าย่านะคะเต่าตาแดงซึ่งในอดีตเนี่ยก็เคยมีเยอะมากในแถบทะเลนะคะแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันก็ลดน้อยลงนะคะแล้วก็เนื่องจากที่มันน้อยลงเนี่ยก็เกี่ยวกับชาวบ้านหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีการนิยมเก็บไข่เต่าเนี่ยค่ะไปประกอบอาหารหรือว่านำไปขายนะคะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะก็จึงมีพระราชดำรินะคะให้มีการดำเนินโครงการอนุรักษ์เต่าทะเลนะคะแล้วก็โดยพระราชทานเกาะมันไนนะคะของจังหวัดระยองนะคะที่ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งในรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยเคยถวายให้เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์นะคะจัดเป็นศูนย์กลางอนุรักษ์และก็เพาะขยายพันธุ์เต่าทะเลนะคะแล้วก็พระราชทานขึ้นว่าโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะเริ่มเปิดทำการเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมพุทธศักราช 2522 นะคะก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนจากกรมประมงนะคะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนี่ยรับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่าทะเลนะคะเพื่อนำไปใช้ในการแพร่ขยายพันธุ์แล้วก็แพร่ขยายพันธุ์เต่าทะเลค่ะศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลนะคะและชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยภาคตะวันออกนะคะอยู่ในสังกัดกรมทรัพยากรทะเลแล้วก็ใช้ฝั่งมีหน้าที่ศึกษาวิจัยสำรวจแล้วก็มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็ประเมินสภาวะทรัพยากรค่ะ
น้าที่หลักๆนะคะของเจ้าหน้าที่นะคะภายในศูนย์อนุรักษ์นี้นะคะก็จะเป็นการดูแลรักษานะคะแล้วก็มีการเพาะพันธุ์เต่านะคะแล้วก็นำเต่าที่เหมือนกับว่าโดนทำร้ายนะคะจากทะเลเนี้ยมาเก็บมาเพื่อรักษาแล้วก็ถ้าเป็นเต่าที่เหมือนกับว่าตายในทะเลเนี้ยค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะเก็บชิ้นส่วนเนี่ยมาพิสูจน์ว่ามีสาเหตุการตายเนื่องจากอะไรแล้วก็จะได้มีการอนุรักษ์มีการป้องกันดูแลนะคะแล้วก็จะมีการดูแลนะคะจะมีพันธุ์เต่าอยู่เต่าบางชนิดนะคะซึ่งสันนิษฐานว่าเหมือนกับว่ามาจากทางออสเตรเลียนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการนะคะมีวิธีการติดตามเต่าเหล่านี้นะคะโดยการติดชิปนะคะลงไปในกล้ามเนื้อของเต่านะคะเพื่อติดตามดูว่าเต่าตัวนี้มันอยู่ในเหมือนว่าเหมือนอยู่ในพื้นที่นี้จริงหรือไม่แล้วก็เป็นการสำรวจนะคะแล้วก็เก็บข้อมูลว่ายังมีเต่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะประกอบด้วยความหลากหลายทางชีวภาพนะคะทางนิเวศนะคะแล้วมีปะการังมีหญ้าทะเลมีสัตว์ทะเลหายากแล้วก็สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะคะตลอดจนสิ่งแวดล้อมในทะเลก็รวมทางศูนย์อนุรักษ์เนี่ยค่ะก็จะมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ค่ะก็จะมีการสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักถึงปัญหาความเสื่อมโทรมของธรรมชาติแก่นักเรียนนักศึกษานะคะชาวประมงนักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปเพื่อผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์และก็หวงแหนในทรัพยากรโดยทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนในอำเภอประชาชนในอาคารพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็มีการจัดแสดงในตัวอาคารพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์เนี่ยก็จะมีการจัดแสดงกระดูกโลมานะคะนี่ก็จะเป็นภายในบริเวณของสำนักของกรมทรัพยากรแหล่งทะเลและชายฝั่งนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลของเกาะมันในนะคะค่ะภายในนะคะก็จะมีการจัดแสดงกระดูกปลาโลมานี่นะคะจะเป็นการจัดแสดงของกระดูกปลาโลมาซึ่งมองเผินๆนะก็จะคล้ายกับไดโนเสาร์นะคะแล้วก็มีสัตว์ทะเลชนิดอื่นได้แล้วก็มีการจำลองวิถีชีวิตของเต่าตัวนูมีเต่าทะเลสายพันธุ์ต่างๆให้ชมกันนะคะก็จะเป็นนี้ก็จะเป็นเต่าตะนูมีเต่ามะเฟืองแล้วก็มีเต่ากาดแดงนะคะแล้วก็สถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกรมประมงนะคะที่จังหวัดระยองนี้นะคะนอกจากจะดำเนินการศึกษาวิจัยการเพาะฟักไข่ของเต่าทะเลแล้วนะคะการผสมพันธุ์ก็จะมีการผสมพันธุ์การวางไข่การอนุบาลการเลี้ยงแล้วก็การศึกษาพฤติกรรมดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันโรคของเต่าทะเลก็ยังศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับปะการังชนิดต่างๆนะคะที่แพร่กระจายและเติบโตอยู่ตามแนวปะการังของเกาะมันในนะคะค่ะตลอดจนมีการศึกษาและก็สำรวจแหล่งหญ้าทะเลชนิดต่างๆที่เป็นอาหารของสัตว์น้ำนะคะที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในประเทศไทยด้วยค่ะก็สำหรับกิจกรรมนะคะของกิจกรรมที่มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะก็จะมีช่วงเวลานะคะที่เหมือนกับว่าเป็นการจะมีการอนุบาลเต่าทะเลนะคะแล้วก็จะมีการปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะคะมีการร่วมกันปล่อยเต่าทะเลนะคะลงทะเลก็สำหรับช่วงเวลาในการปล่อยก็สามารถโทรสอบถามทางศูนย์อนุรักษ์ได้นะคะค่ะหลังจากที่ทุกท่านนะคะเที่ยวชมแล้วก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเต่าทะเลแล้วต่อไปนะคะเราก็จะนั่งเรือนะคะออกจากศูนย์อนุรักษ์นะคะพันธุ์เต่าทะเลเนี่ยนั่งเรือไปสักประมาณ20 นาทีนะคะก็จะได้ไปดำน้ำชมปะการังกันนะคะซึ่งระยะเวลาหน้าที่สามารถมาดำน้ำดูปะการังได้นะคะก็จะเป็นช่วงที่มันไม่มีมรสุมนะคะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะแล้วก็ไม่มีมรสุมเนี่ยก็จะทำให้การดำน้ำชมปะการังเนี่ยภ
พายเราก็จะมองเห็นสวยงามเพราะว่าน้ำจะสะอาดแล้วก็ไม่มีคลื่นนะคะแล้วก็จะทำให้สะดวกต่อการชื่นชมสัตว์ใต้น้ำใต้ทะเลนะคะเป็นอย่างมากนะคะค่ะหลังจากที่ฟังมาแล้วก็อาจจะยังไม่เห็นภาพกันใช่ไหมคะว่ามีทางเกาะมันในแล้วก็ทางศูนย์เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหนเราก็จะมีวิดีโอนะคะให้ชื่นชมบรรยากาศนะคะของเกาะมันในนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของเกาะมันในนะคะเมื่อเราลงจากเรือมาแล้วเนี่ยเราก็จะเดินไปตามทางนี้นะคะนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของรอบๆเกาะนะคะน้ำทะเลก็จะเป็นน้ำทะเลที่ใสนะคะเหมือนกับฝั่งอันดามันนะคะแต่ว่านี่ก็เป็นของฝั่งอ่าวไทยนะคะซึ่งมีความสวยไม่แพ้กันเลยแล้วก็สามารถถ่ายรูปเก็บบรรยากาศได้นะคะค่ะนี่ก็จะเป็นทางเดินนะคะที่เดินไปสู่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะซึ่งเดินไปประมาณ500 เมตรนะคะก็จะถึงศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ทะเลค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเกาะนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าศูนย์อนุรักษ์อยู่ทางนี้นะคะระยะทางในการเดินนะคะก็เราก็จะเห็นความงามของบริเวณรอบๆนะคะเราก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะนี่นะคะก็จะเป็นศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลนะคะของอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะคะทางศูนย์อนุรักษ์นี้นะคะก็จะมีวิทยากรนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะคอยบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเต่าทะเลแล้วก็สัตว์ทะเลชนิดอื่นๆนะคะผู้ที่สามารถเข้าชมได้ก็เป็นนักท่องเที่ยวบุคคลทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นนักศึกษานักเรียนนะคะที่สามารถเข้าไปทัศนศึกษาได้นะคะนี่ก็จะเป็นบ่อเต่านะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ่ออนุบาลเต่าตัวน้อยๆนะคะก็จะมีการล้างเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการทำความสะอาดบ่อนะคะทุกวันนะคะเพื่อเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะนำน้ำเสียซึ่งเป็นของเสียที่ออกมาจากเต่าเนี่ยค่ะก็จะนำเปลี่ยนน้ำทุกวันเพื่อไม่ให้เต่าเนี่ยเกิดอาการภายในก็จะมีเต่านะคะหลากหลายชนิดนี่ก็จะเป็นเต่าปลาดุกนะคะ
เมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่านะคะเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะก็ทางศูนย์อนุรักษ์เนี่ยก็เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่8 โมงถึง 5 โมงเย็น8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะก็คือการเที่ยวนะคะก็เวลาที่เราไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะเก็บบรรยากาศเอาไว้ในความทรงจำไม่ต้องนำสิ่งที่เป็นทรัพยากรของแหล่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมากับเรานะคะเพราะว่าเมื่อเรานำกลับมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติของที่แห่งนั้นๆนะคะแล้วก็จะทำให้ถ้าเราไปสมมติว่าถ้าเราไปดึงปะการังมาเนี่ยมันก็จะเป็นการทำลายระบบนิเวศของทะเลนี้นะคะก็อยากให้คนไทยนะคะหันมาเที่ยวในประเทศไทยของเรามากให้มากนะคะเพราะว่าในประเทศไทยของเราก็จะมีจังหวัดแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่สวยงามนะคะรอให้ทุกท่านอยู่แล้วก็อยากฝากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาทรัพยากรเหล่านี้นะคะให้อยู่ตลอดไปด้วยค่ะ